อ้ร้อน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 ว้าวเยี่ยมเลยนี่ครับโอ้ละตัดไปสวัสดีครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่ไร่นะวันนี้ก็จะไปทำกิจกรรมหลายอย่างนะตอนนี้ผมก็มาถึงที่เถียงนาของผมแล้วนะตรงนี้นะก็เป็นเถียงนาเก่านะครับที่ตอนนี้ไม่ได้พักอาศัยแล้วไว้เป็นที่เก็บของอย่างเดียวนะครับเนาะเดี๋ยวพาดูสภาพของเถียงนาหรือกระท่อมเก่าของผมนะจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยสภาพคือไม่ใช่ที่พักแล้วกลายเป็นเขาเรียกว่าที่เก็บของเนาะสภาพหนูดูหลังคานู่นเสื่อมโทรมเพราะว่าไม่มีคนอยู่นะครับวันนี้ผมจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่2 วัน1 คืนนะครับเพียงลำพังคนเดียวและสิ่งแรกที่ผมจะต้องทำเลยก็คือเตรียมระบบไฟก่อนนะระบบไฟแสงสว่างเพื่อใช้ตอนกลางคืนนะเป็นโซลาร์เซลล์ครับสปอตไลท์โซลาร์เซลล์และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องทำก็คือเดี๋ยวผมต้องไปเปิดน้ำโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์อยู่นู่นนะฝั่งนู้นนี่ครับโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดเพื่อให้เอาน้ำไปใช้ที่เถียงนานะนี่ครับโซลาร์เซลล์เปิดสวิตช์เลยครับนี่ปึ๊บเปิดปุ๊บก็นี่ครับทำงานแล้วปั๊มทำงานแล้วครับมะละกอสุกครับเดินมาเจอพอดีเดี๋ยวต้องใส่ซะหน่อยแล้วปล่อยให้สุกปล่อยให้นกกินไม่ได้ครับเราต้องกินเองบ้างปลูกไว้มาดูน้ำกันครับว่าน้ำไหลหรือยังอันนี้เป็นวาล์วที่เปิดไว้ให้น้ำไหลลงไปในบ่อนะแต่ว่าผมจะไม่เอานะอันนี้ผมจะปิดไว้ก่อนปิดไว้เพื่อให้น้ำมานี่ครับนี่ครับน้ำไหลแล้วยังใช้งานได้ดีครับที่ไร่แห่งนี้กลับมาถึงเถียงนาเรียบร้อยครับได้มะละกอสุกมาลูกนึงนี่ครับดีกว่าปล่อยให้นกให้ขังคาวกินนะคนกินดีกว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายแล้วนะครับเย็นนี้ผมไม่ได้มีกับข้าวมานะไม่ได้มีอาหารมาเดี๋ยวบ่ายนี้ก็แบบนี้ครับเดี๋ยวจะไปตกปลากันครับเดี๋ยวจะตกปลาตรงนู้นนะมีบ่ออีกบ่อนึงอยู่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวไปตกปลาว่าเราจะได้ปลาเอามาทำกับข้าวเย็นนี้ไหมนะครับโอเคตอนนี้เหยื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปตกกันเลยครับตอนนี้กำลังเดินไปหมายตกปลานะหมายตกปลาจะอยู่ตรงนู้นนะครับนะครับอยู่บ่อนู้นนะเรามาถึงแล้วถึงบ่อถึงเป้าหมายแล้วครับที่จะตกปลาในวันนี้นี่ครับหมายนี้เลยเดี๋ยวจะตกกันตรงนี้ครับก่อนอื่นต้องเอาเหยื่อไปก่อนครับเอาเหยื่อก่อนคันเบ็ดที่ผมใช้ในวันนี้จะเป็นคันแบบนี้ครับเขาเรียกว่าคันเสาวิทยุหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมันยืดได้ครับเนี่ยยืดออกมาเป็นท่อนๆครับแบบนี้นะนี่ครับสะดวกในการพกพานะจะสะดวกในการพกพาดีครับแบบนี้นะลองส่งเหยื่อหมายแรกไปก่อนแล้วนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะมีปลาเข้ามากินเหยื่อไหมนะตอนนี้รู้สึกว่ากำลังมีปลาเข้ามาดอดเหยื่อแล้วนะโอ้ยแต่ไม่ติดแล้วครับได้แล้วเป็นปลาอะไรเนี่ย
เป็นปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนได้แล้วครับได้แล้วนี่ตะเพียนครับตะเพียนนี่ครับแต่ไม่เอาเป้าหมายเราตะเพียนนี้กินยากครับก้างเยอะเราอยากได้ปลานิลมากกว่าครับนี่ปลาตะเพียนนะตัวนี้ปล่อยปลาในบ่อนี้หลักๆก็จะเป็นปลานิลกับปลาตะเพียนนะครับไปแล้วครับไปแล้ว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 ครับไปแล้วครับไปแล้วครับไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรลากเข้าฝั่งลากเข้าฝั่งอู้ปลาหมอว่าแล้วครับปลาหมอครับปลาหมอว่าแล้วทำไมมันกินเหยื่อแบบนี้ครับนี่ที่แท้ก็เป็นปลาหมอครับโอ้ยนอปลาหมอเต็มปากเลยครับเนี่ยโอ้ยไปปลาหมอตอนนี้ปลาตอดนะทุนกระดกเลยนะครับนั่นแหละทุนกระดกเลยอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นปลาอะไรนะโดนแล้วครับโดนแล้วเป็นปลาอะไรอุ้ยเป็นปลาอะไรครับปลาตะเพียนตะเพียนอีกแล้วโอ้ยตะเพียนอีกตามเคยปลานิลไปไหนหมดนี่ครับตะเพียนอีกตัวแล้วปล่อยไม่เอาครับไม่ใช่เป้าหมายโอเคครับวันนี้ไม่ได้ปลานิลตามที่คาดหมายนะก็ไม่เป็นไรได้แต่ปลาตะเพียน2 ตัวก็เดี๋ยวค่ำนี้ก็หาอาหารอย่างอื่นกินแล้วกันมินิแคมปิ้งครับวันนี้สำหรับที่นอนของผมในวันนี้นะที่นอนผมไม่ยุ่งยากนะครับนี่เลยนอนในรถครับนี่ผมเตรียมไปแล้วก็เอนเบาะนะครับเอนเบาะแบบนี้ถุงนอนนี่ก็เป็นหมอนนะครับมีผ้าห่มนอนในรถนะครับวันนี้แล้วก็นู่นครับพัดลมนะครับพัดลมระบายอากาศนะรับรองไม่มีคำว่าร้อนนะกระจกก็มีมุ้งครับนี่ครับมุ้งครอบกระจกนะนี่มุ้งครอบกระจกไม่มีคำว่ามียุงนะยุงเข้าไม่ได้แน่นอนครับนี่คือที่นอนสำหรับค่ำคืนนี้ไฟนี้ก่อไว้เพื่อไล่แมลงนะไล่ยุงไล่แมลงตอนกลางคืนนะแล้วก็นี่ครับมีมันมาลูกนึงเดี๋ยวจะเผามันกินครับค่ำคืนนี้เผามันครับเผามันกินวันนี้เดี๋ยวมาดูว่ามันของเราจะสุกหรือยังนะครับจะสุกดีหรือยังโอ้ร้อนว้ายร้อนจัดโอ้โหร้อนฟูนี่ครับมันของเราโอ้ดูข้างในครับสีเหลืองโอ้แต่ว่าร้อนครับตอนนี้ร้อนอยู่เดี๋ยวลองชิมดูก่อนครับผมเข้าใจว่ามันเป็นมันเทศนะแต่ความจริงแล้วรสชาติมันเหมือนมันญี่ปุ่นอ่ะ
หรือจะเป็นมันญี่ปุ่นไม่รู้นะผมหยิบมาจากบ้านนะอันนี้หยิบมาจากบ้านรสชาติดีจริงครับมันวิดีกูดเลยครับเนี่ยวิดีกูดโอ้ใช้ได้เลยครับรสชาติหวานมันมันหมดเรียบร้อยเดี๋ยวมาต่อด้วยมะละกอเลยครับนี่ครับมะละกอปลูกไว้ก็ได้กินครับหวานครับหวานถึงจะลูกเล็กนะแต่ก็หวานมากเลยเท่านี้ก็เพียงพอครับสำหรับค่ำคืนนี้แล้วก็พอดีมีกล้วยติดมาด้วยนะกล้วยนี่ก็เป็นกล้วยที่เอามาจากบ้านแหละติดมาด้วยแต่ว่าไว้กินตอนกลางวันแต่ว่าไม่ได้กินตอนนี้แหละครับเป็นโอกาสที่เราจะต้องกินแล้วกล้วยนี่ก็หวานมากเลยครับโอเคครับคืนนี้ก็ได้เวลาพักผ่อนแล้วกูดไนท์ครับสวัสดีตอนเช้าครับตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเช้าแล้วนะถึงแม้ว่าจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์แล้วแต่ตอนนี้ก็อากาศยังเย็นอยู่วันนี้ก็ประมาณ21 องศานะณตอนนี้นะก็ถือว่าอากาศกำลังดีครับตื่นเช้ามาก็ต้องมีการจิบกาแฟครับเพื่อให้ได้บรรยากาศการแคมปิ้งนะตอนนี้ก็กำลังต้มน้ำอยู่นี่แหละครับบรรยากาศของไร่นะไร่ที่ต่างจังหวัดครับก็ทริปนี้ผมก็มาอยู่ที่นี่นะใช้ชีวิตคนเดียวตั้งแต่เมื่อวานแล้วมาตกปลาแล้วก็เดี๋ยวสายๆนี่ก็จะไปดูพืชไร่พืชสวนนะว่าจะมีอะไรที่เก็บไปทำกับข้าวได้บ้างนะอันนี้เป็นต้นมันเบอรี่นะหรือต้นหม่อนนั่นเองนะก็ตอนนี้ก็เป็นลูกเยอะเลยแต่ว่ายังไม่แก่นะยังไม่สุกครับถ้าสุกแล้วมันก็จะสีดำๆถ้ากินตอนนี้ก็รสชาติก็จะเปรี้ยวๆหน่อยเปรี้ยวเลยต้องรอให้สุกให้ลูกมันดำก่อนนะนี่ครับจะเห็นว่าดกมากเลยแต่ว่าไม่สุกตอนนี้ถ้ากินก็เปรี้ยวๆนะครับเหมือนที่ลองชิมเมื่อกี้เปรี้ยวจัดเดี๋ยวจะพามาดูรอบดักปลานะนี่ดักไว้ตรงนี้อันนึงครับเนี่ยดักไว้เมื่อวันก่อนมาดูว่าปลาเข้าไหมนะฮะโอ้มีปลาครับมีปลานู่นปลาอะไรปลาขาววิแล้วปลาอะไรอีกตัวนั่นอีกตัวเหมือนเป็นปลาช่อนนะนี่ครับเหมือนเป็นปลาช่อนเลยโอ้โหช่อนครับช่อนแต่ตัวไม่ใหญ่มากตอนนี้มาดูขนุนนะครับโอ้โหตอนนี้ขนุนลูกโตนี่ครับโตแล้วเดี๋ยวจะตัดไปครับ2 ลูกนี้ลูกข้างบนก็ไม่แน่ว่าแก่หรือยังแต่ว่าข้างล่างเนี้ยลูกนี้แล้วก็ลูกนี้ครับลูกที่สุกแล้วด้วยเนี่ยจะต้องตัดวันนี้แหละ
ตัดเรียบร้อยครับโอ้โหมีลูกใหญ่ๆเลยลูกนี้สุกแล้วครับเนี่ยสุกแล้วด้วยนี่รอยนกมากินนะโอเคเราจะกลับบ้านครับขนุน4 ลูกนี้ตอนนี้ผมก็เก็บข้าวของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้เวลากลับแล้วขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ